ครับวันนี้จะมาเรียนเรื่องเออเพลงถอนสมอเถาเพลงนี้มี2 ท่อนท่อนที่1มี4 จังหวะท่อนที่2มี6 จังหวะใช้บันไดเสียงซ้อนหรือเพียงล่างใช้จังหวะหน้าทับปลกไก่ทำนองหลัก
จบ3 ชั้น ถอนสมอ2 ชั้นกับต้นต้น2
ชั้นเดียว